เพื่อนๆในเฟซนะคะวันนี้ฝากฟ้าจะมาทำน้ำหมักปลาทะเลนะคะส่วนผสมก็จะมีน้ำนะคะน้ำ10 ลิตรใส่ลงไปเลยค่ะน้ำตาลทรายแดง5 กิโลคนจนกระทั่งน้ำตาลละลายนะคะแต่วันนี้นะคะ EM 1 ถ้วยก็ประมาณสัก50 ซีซีนะคะหรือประมาณสัก100 ซีซีก็ได้แต่ฝากฟ้าจะใส่มากกว่านั้นนะคะกรัมข้าวบดละเอียดค่ะ1 กิโลนะคะใส่ลงไปค่ะเข้ากันค่ะเป็นปลาทะเลเนี่ยนะคะซึ่งเขาบดละเอียดมาเป็นก้อนๆแบบนี้ฝากฟ้าจะใส่ 15 กิโลนะคะแล้วก็รสบด 15 กิโลเหมือนกันปลาทะเลบดเนี่ยเขาทำมาดีเลยนะคะเนี่ยใส่ไปเลยนะคะ 15 กิโลสับปะรดนี่นะคะเราอย่าเพิ่งใส่เอาไว้โปะหน้าค่ะใส่ปลาทะเลบดลงไปก่อนนะคะสับปะรดบดละเอียดสับปะรดบดละเอียดของบริษัทนี้นะคะเขาจะเอาทั้งลูกเลยค่ะทั้งลูกเลยซึ่งทำมาดีมากเลยค่ะแล้วการที่บดมาก่อนเนี่ยนะคะมันจะทำให้ย่อยสลายดีค่ะไม่ต้องเสียเวลามารอมากตั้งแต่เมื่อวานนะคะเนี่ยจนวันนี้เนี่ยคือเป็นน้ำแข็งดีเลยการแพ็คกิ้งเขาดีมากเลยค่ะก่อนจะใช้น้ำหมักปลาเนี่ยนะคะเราจะต้องมาขยายในน้ำมะพร้าวเทียมก่อนแล้วเดี๋ยวฝากฟ้าจะแนะวิธีการทำน้ำมะพร้าวเทียมให้นะคะต้องเอาสับปะรดไว้โปะด้านหน้านะคะแล้วก็กวาดให้เรียบร้อยค่ะเนี่ยค่ะนี่นะคะก็ปิดฝาเอาไว้ที่สนิทนะคะเนี่ยค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะใครสนใจที่จะทำตามก็ยินดีนะคะมีข้อมูลอยู่ใต้คลิปนะคะขอบคุณมากค่ะที่รับชมค่ะ